สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่อง DJ Dreamer DJ Gamer นะครับแค่ชื่อนี่ก็จะไปพูดช่องอื่นนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกรถ5 คันครับหารถก่อนรถที่ผมมีก็ประมาณนี้เลยครับแต่ผมจะไปซื้อรถคันอื่นแล้วก็ขายครับ5 คันครับแล้วแต่งเครื่อง400,000ไปด้วยนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนี่เอาซีวิกนะครับนี้มันบั๊กนะครับรอยผมแต่งไว้แต่งเครื่อง100,000ไปก็ได้แต่งเครื่องให้เลยนี่ครับแต่งเครื่องเรียบร้อยครับ713 HP นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปแจกกันเลยนะครับ ไปที่อันนี้ก็ได้ครับสนามทะเลทรายแมปทะเลทรายแล้วแต่เรียกให้มีเสียงรบกวนหรือโทรศัพท์แหลกก็ขออภัยนะครับเพราะผมปั่นไปขายกัน1 บาททำไมรถมันเรืองแสงแยะเร็วเนี่ยรถแบบนี้ผมอยากได้นะทุกคนแต่ผมไม่มีตังค์ตั้ง93 บาทแล้วเขามายืนทำอะไรตรงนี้นะสับเกียร์พีก่อน1 บาทเอาไป1 บาทใครจะเอาซื้อได้เลยมีคนซื้อแล้วดีใจด้วยครับกดหัวใจแล้วเราก็ออกเดี๋ยวไปเจอกันหน้าเกมมาตอนนี้เรามาอยู่หน้าเกมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซื้อรถอีกคันหนึ่งนะครับถ้าถามว่าตังค์ผมจะหมดไหมหมดครับแต่ผมค่อยไปหาซื้อรถคันอื่นแล้วก็ไปขายสัก1-2 ล้านนะคันนี้เอาคันอื่นเอาคันนี้ดีกว่าคันนี้ผมแต่งไว้นี่หว่าแต่ผมต้องซื้อเพราะผมขายแล้วล้อตามนี้เลยครับผมจะซื้อเครื่องให้อย่างเดียวนะผมไม่ได้จูนเกียร์เพราะผมจูนไม่เป็นตอนนี้703 HP เดี๋ยวปัดไปอยู่ในเกมผมมาอยู่ในเกมแล้วแต่ผมไม่อยู่กับเขาเลยต้องรอนิดหน่อยครับเสียงดังขออภัยด้วยนะครับที่ร้านผมเป็นร้านอาหารแหลกไปหน่อยครับอัดวิดีโอเนี่ยแหละต้องไปอีกฝั่งใกล้กว่า
ก็จบแค่นี้ครับแต่ต่อ EP 2จบแล้วครับ